สับปะรดอาจดูฉูดฉาดเมื่อแรกเห็นแต่พอทานเข้าไปแล้วก็ต้องยกนิ้วให้เลยเค้กสับปะรดนี้ประกอบไปด้วยเลเยอร์เค้กวานิลากับบัตเตอร์ครีม3ชั้นสุดอร่อยตกแต่งด้วยน้ำตาลเชื่อมรูปกลีบดอกไม้และใบไม้ทำให้เค้กดูเป็นสับปะรดอันสดใสน่าทานสุดๆสตูดิโออาหารจะสอนการสร้างสรรค์ความอร่อยล้ำให้กับโต๊ะอาหารของคุณทีละขั้นตอนเลยค่ะพร้อมหรือยังไม่มีอะไรที่ทานแล้วจะสดชื่นได้ทันทีเท่ากับแตงโมช่ำๆอีกแล้ววันนี้เราจะนำรสผลไม้ยอดนิยมนี้ไปทำเป็นเค้กเจลโล่แตงโมเด้งดึงดังซึ่งรับรองว่าใครได้ทานเป็นต้องฟินไม่ต้องกังวลไปค่ะวิธีทำไม่ยากเลยและสตูดิโออาหารจะสอนให้คุณสร้างสรรค์ความอร่อยนี้ทีละขั้นตอนมาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาต้อนรับแสงอาทิตย์กันหน่อยเค้กธีมพระอาทิตย์สีเหลืองจ้าสุดอร่อยเลเยอร์ด้วยบัตเตอร์ครีมและฟอนดอนกลีบดอกไม้ทำมือจะสร้างความสดใสให้กับวันของคุณได้อย่างแน่นอนสตูดิโออาหารจะสาธิตการทำเค้กพระอาทิตย์ทีละขั้นตอนให้คุณเองไปเริ่มกันเลยมาทำหน้าสัตว์น่ารักบนหน้าเค้กกันไหมฟังดูน่าอร่อยดูท่าทางน่าอร่อยแถมรสชาติก็อร่อยอย่าบอกใครเลยมาใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณสร้างราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่หมาจิ้งจอกแสนฉลาดหรือแกะน้อยน่ารักให้มีชีวิตขึ้นมาในงานของคุณกันเลยสตูดิโออาหารจะสาธิตการทำดีไซน์เค้กน่าสนุกเหล่านี้ให้คุณดูทีละขั้นตอนพร้อมหรือยัง